สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูไข่ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับ4เมนูไข่คีโตแบบง่ายๆกันนะคะช่วยลดพุงลดความอ้วนลดน้ำหนักของคุณได้แบบง่ายๆและงบประมาณประหยัดเราไปเริ่มเมนูแรกกันเลยค่ะแรกเราจะใช้ผักกาดขาวนะคะแล้วแกะออกมาอย่างนี้นะคะล้างให้สะอาดนะคะย้ำนะคะหลังจากนั้นค่ะเรามาหั่นนะคะบางๆในลักษณะอย่างนี้นะคะซอยกันไปเลยจ้าหลังจากนั้นเรามาซอยพริกกันนะคะเพื่อเร่งการเผาผลาญซึ่งเราจะใช้พริกชี้ฟ้าแดงนะคะหั่นไปลักษณะอย่างนี้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เรามาตอกไข่ค่ะจำนวน4ฟองนะคะตอกเลยนะคะแล้วนะคะใช้ตะเกียบนะคะคนไข่ให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นเราจะใช้น้ำมันนะคะซึ่งเราจะใช้น้ำมันมะกอกลงไปค่ะในกระทะเทไข่ลงไปค่ะขยี้ไข่ให้พอแตกอย่างนี้นะคะแล้วตักไข่ส่วนนี้ออกมาพักทิ้งไว้ค่ะหลังจากนั้นเราใส่กระทะใบเดิมนี่แหละค่ะเราใส่น้ำมันมะกอกลงไปอีกแล้วค่ะตามด้วยกระเทียมสับนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วก็พริกที่หั่นไว้ค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่นะคะในส่วนของผักกาดขาวลงไปค่ะผัดให้ผักสลดนะคะผัดสักครู่นะคะแล้วใส่นะคะน้ำมันหอยคีโตลงไปค่ะตามด้วยผงปรุงรสคีโตนิดนึงนะคะผัดให้เข้ากันค่ะแล้วเราอาจจะเติมน้ำซุปในขั้นตอนนี้อีกนิดนึงนะคะหลังจากนั้นค่ะเราใส่ไข่ลงไปเลยนะคะไข่ที่เราพักไว้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะและตามด้วยนะคะต้นหอมซอยหั่นไว้นะคะนี่ค่ะเราก็จะได้ผัดไข่นะคะผักกาดขาวคีโตแบบง่ายๆเร่งการเผาผลาญกันแล้วค่ะตอนแรกให้เราเตรียมกระเทียมก่อนนะคะสับกระเทียมให้ละเอียดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มผัดกันนะคะโดยที่เราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะในการผัดขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันเลยนะคะซึ่งเราเลือกใช้น้ำมันมะกอกนะคะในการทำทุกครั้งนะคะสำหรับเมนูขีนะทีนี้นะคะเราก็ใส่นะคะแล้วก็ขยี้ไข่ให้แตกเหมือนข้าวผัดเลยนะคะขยี้ในลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะให้ใส่เราใบตำลึงที่เตรียมไว้เลยนะคะนี่นะคะใบตำลึงเขาก็จะคายน้ำอยู่แล้วนะให้เราใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงนะคะน้ำซุปเราก็ทำเองนะคะ ห
และเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยนะคะในส่วนนะคะด้วยน้ำมันหอยโลโซเดียมนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะแล้วก็ในส่วนของสารทานความหวานนิดนึงเราชิมรสตามชอบนะคะตอนนี้ปากเขาเรียกอะไรนะความชอบของแต่ละคนนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลานิดนึงนะจากนั้นนะคะสารแทนความหวานนิดเดียวพอค่ะนี่นะคะจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะทีนี้เราก็จัดเสิร์ฟกันนะคะแค่นี้เราก็ได้เมนูนะคะผัดไข่ตำลึงนะคะแบบง่ายๆบางๆค่ะหั่นไปหลังจากนั้นเราจะใช้ไข่นะคะอยู่ประมาณ4ฟองนะคะใส่ไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะใส่น้ำปลาคีโตลงไปค่ะตามชอบได้เลยและตามด้วยนมอัลมอนด์ค่ะเพื่อที่จะได้ไข่ที่เด้งดึงนั่นเองค่ะตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะไปใช้กระทะกันเลยนะคะใช้กระทะเทฟลอนแล้วก็ใช้น้ำมันนิดนึงนะคะเป็นน้ำมันมะกอกใส่ในลักษณะอย่างนี้เอาไข่นะคะที่เตรียมไว้ลงไปก่อนค่ะค่อยคนค่อยๆคนคนนะคะเพื่อให้ไข่สุกทั่วนั่นเองค่ะคนหลังจากนั้นค่ะค่อยทยอยใส่นะคะในส่วนของในส่วนของมะเขือยาวนะคะที่หั่นไว้นะคะพลิกกลับด้านกันเลยค่ะนี่ไงค่ะเสร็จแล้วสำหรับเป็นไงมั่งค่ะเป็นไงมั่งคะทั้ง4เมนูไข่คีโตนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักและก็ลดพุงลดความอ้วนกันนะคะทำไม่ยากและใช้เวลารวดเร็วมากๆค่ะมารักสุขภาพกันเถอะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ